ดีค่ะแม่จ๋าจากช่องบ้านนาในป่าปูนค่ะวันนี้พาเข้าสวนหลังบ้านนะคะเมื่อวานนี้ฝนพายุมานะคะฝนตกไม่แรงแต่ว่าลมแรงมากดูค่ะต้นละมุดหักเลยนะคะกำลังออกลูกดกๆหักเลยนี่ค่ะเหลืออยู่กิ่งหนึ่งสูงมากเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีแดดนะคะก็พยายามที่จะเติบโตขึ้นไปหาแดดลูกเขาก็จะมีเยอะอยู่ค่ะข้างบนแต่มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะแสงมันจ้าไปนิดนึงนี่ค่ะกำลังออกลูกเยอะเลยแบบนี้อันนี้ยังเด็กยังเล็กๆอยู่เลยค่ะแบบนี้กำลังออกดอกเพียบเลยนะคะยังเล็กมากละมุดนี่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจะออกดอกตลอดปีแล้วก็เราสามารถเก็บกินได้ตลอดปีเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะที่เขาหักนะคะกิ่งหักลงมาตรงนี้มีลูกใหญ่เหมือนกันโอ้ยอันนี้สุกแล้วค่ะนิ่มแล้วอันนี้ยังไม่สุกแต่ว่าเริ่มเก็บได้แล้วนี่ค่ะจะได้มากๆเลยเพราะว่าเขาออกลูกดีมากนะคะดอกกำลังเต็มต้นแม่จ๋าคิดว่าก่อนที่จะตัดเนี่ยจะต้องมาตอนกิ่งก่อนจะได้เผื่อมันติดนี่ค่ะดอกเต็มเลยเพื่อนๆช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่าบางทีพายุลูกเห็บพายุลมกระโชกแรงอะไรแบบนี้นะคะฝนไม่มาแต่ว่าพายุมาหนักมากแม่จ๋าก็เป็นห่วงนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะนี่เลยเก็บได้3 ลูกวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้หน้าบ้านค่ะเดินมาตรงนี้ก็เจอลูกอุ้ยล้นนี่ค่ะฝั่งหน้าบ้านตรงดอกมะลินะคะก็มีน้อยหนาด้วยนะคะเพื่อนๆกำลังออกลูกค่ะมี2 ลูกอันนี้จะอยู่ฝั่งรั้วหน้าบ้านนะคะนี่เลยฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันค่ะฝั่งนี้ก็มี2 ลูกเคยเป็นปีที่แล้ว2-3 ลูกนะคะอร่อยมากๆเลยเป็นขนุนไม่ใช่เป็นน้อยหนาหนังนะคะบ้านแม่จ๋าจะมี2 ชนิดเนาะมีน้อยหนาหนังกับน้อยหนาฝ้ายอันนี้จะอร่อยเพราะว่าเนื้อเขาจะเหนียวนะคะเปลือกก็จะร่อนง่ายด้วยนี่เลยค่ะแล้วก็มีทุกเล็กๆกำลังออกมาตรงนี้นี่ไงกำลังออกมานี่ค่ะปลูกไว้แต่ว่าเขาก็สามารถเก็บผลผลิตได้นะคะปลูกเล็กๆไว้เด็กๆเขาก็จะมาดูตอนเช้าดูสวนนะคะเดินมาออกกำลังกายแล้วก็มาชมสวนทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูดอกไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกพุทธซ้อนเนาะดอกพุทธใหญ่พุทธซ้อนต้นอันนี้ไม่ค่อยชอบค่ะเพราะว่าเขาจะมีหนอนยักษ์นะคะไม่จ๋ากลัวเดี๋ยวจะต้องมาตัดแต่งนะคะเพราะว่ามันเริ่มที่จะลามปามไปใหญ่แล้วอันนี้ชวนชมค่ะสวยมากๆเลยแล้วก็ตรงรั้วนะคะก็จะเป็นสวนแนวตั้งคุณนายตื่นสายค่ะก็จะขึ้นมาอย่างนี้ดอกคุณนายตื่นสายนะคะสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็มีต้นดอกอันนี้ด้วยค่ะกำลังร่วงเลยดอกใหญ่ดอกสวยมากๆเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นสีชมพูแดงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาว เรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ อันนี้ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ วันนี้ต้นบานบุรีไม่มีดอกค่ะช่วงนี้ปลูกในกระถางเหมือนกันค่ะ